สหรัฐดันสันติภาพแต่ยุโรปฉุดรั้งสื่อต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีมาครงผู้นำฝรั่งเศสเดินทางไปเยือนทำเนียบขาวสหรัฐเพื่อขอให้อยู่ร่วมกันตกหล่มสงครามยูเครนต่อไปขัดขวางสันติภาพกับรัสเซียแต่กลับไม่มีใครสนใจเขาเลยไม่มีขบวนเกียรติยศต้อนรับไม่มีรถนำขบวนเขานั่งรถตามลำพังอย่างเดียวดายมีเพียงเจ้าหน้าที่ปกติประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ได้ออกมายืนต้อนรับแต่อยู่ในทำเนียบเพื่อบอกเป็นนัยยะว่าทุกอย่างจบได้แล้วสหรัฐจะถอนทหารบางส่วนออกจากยุโรปสื่อกรีกรายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้สั่งปิดฐานทัพสหรัฐในเมืองอเล็กซานโดรโปลีประเทศกรีซภายหลังการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียและการร้องขอจากประธานาธิบดีเรเจป ไทยิป เอโดอันผู้นำตุรกีฐานทัพแห่งนี้เป็นศูนย์กลางด้านการขนส่งที่สำคัญสำหรับสหรัฐและนาโตจึงขัดแย้งกับตุรกีที่คัดค้านมาตลอดเนื่องจากมีข้อพิพาทกับกรีซปัจจุบันนี้จึงมีเพียงยุโรปเท่านั้นที่ยังอยากให้ยืดเยื้อสงครามยูเครนต่อไปโดยนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ผู้นำสหราชอาณาจักรยังคงโปรยาหอมว่าจะสนับสนุนยูเครนเข้าร่วมกลุ่มนาโตอย่างแน่นอนในอนาคตจะมายืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัวโดยอร์แลนด์ที่พยายามเรียกร้องแยกเอกราชจากอังกฤษได้สนับสนุนระบบป้องกันภัยทางอากาศเก่าแก่วัตถุโบราณ3ระบบเพื่อปกป้องดินแดนทั้งประเทศยูเครนยังพบนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดผู้นำแคนาดานายกรัฐมนตรีเปโดร ซานเชสผู้นำสเปนและบรรดาผู้นำประเทศบัลติกเดินทางด้วยรถไฟไปเมืองหลวงกรุงเคียฟเพื่อพยายามยื้อขยายสงครามนายกรัฐมนตรีเมเต้ เฟรเดริกเซนผู้นำเดนมาร์กที่กำลังขัดแย้งกับสหรัฐกรณีชิงเกาะกรีนแลนด์ได้เดินทางไปยูเครนระบุว่าสันติภาพนั้นอันตรายยิ่งกว่าสงครามยูเครนต้องสู้รบต่อไปและไม่ยอมรับข้อตกลงสันติภาพภายใต้รัฐบาลทรัมป์คัลลาสหัวหน้าฝ่ายการทูตสหภาพยุโรปประกาศสนับสนุนเซเลนสกี้ที่จะไม่มีการจัดการเลือกตั้งยูเครนตามที่ผู้นำสหรัฐกดดันเรียกเขาว่าผู้นำเผด็จการไม่ผ่านเลือกตั้งและเป็นฝ่ายเริ่มสงครามก่อนเซเลนสกี้อดีตผู้นำยูเครนที่หมดวาระไปเกือบ1 ปีแล้วแต่ไม่ลงจากตำแหน่งเพราะจะทำให้เขาสิ้นสุดอำนาจอ้างว่ารัฐบาลไบเดนสหรัฐให้เงินและอาวุธมา100,000 ล้านดอลลาร์แต่ตอนนี้กลายเป็นกับดักหนี้500,000 ล้านดอลลาร์ให้ชำระเป็นแร่หายากน้ำมันก๊าซและท่าเรือตลอดไปไม่มีเวลาสิ้นสุดเขาอ้างว่าแม้แต่เงิน100,000 ล้านดอลลาร์เขาก็จะไม่เจรจาชำระคืนอ้างว่าต้องเป็นเงินช่วยเหลือให้เปล่าประมาณว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายล่าสุดที่ประชุมรัฐสภายูเครนลงมติเสียงข้างน้อย218เสียงจากทั้งหมด450เสียงไม่ผ่านร่างกฎหมายที่ระงับการเลือกตั้งประธานาธิบดีจนกว่าสงครามจะสิ้นสุดลงเพื่อเปิดทางให้เซเลนสกี้ครองตำแหน่งอยู่ยาวไม่มีวันสิ้นสุดตราบเท่าที่เขาสามารถยื้อสงครามต่อได้ขณะนั้นมีคณะกรรมาธิการยุโรปและตัวแทนจากประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปอีกมากมายที่เข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยสร้างความสับสนว่าแล้วเซเลนสกี้มีสถานะทางกฎหมายอะไรประเมินว่าสมาชิกรัฐสภายูเครนเสียงข้างมากตระหนักว่าสงครามดำเนินผ่านมาครบ3 ปีแล้วและจำเป็นต้องมีสันติภาพยุติความขัดแย้งจึงลงมติไม่ผ่านกฎหมายระงับการเลือกตั้งสอดคล้องกับแนวทางที่ผลักดันโดยฝ่ายสหรัฐรัสเซียและจีนที่ต้องการให้โลกเคลื่อนไปข้างหน้าแต่อีกฝ่ายคือสหภาพยุโรปขัดขวางและต้องการให้โลกถอยไปข้างหลังจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมสงครามโลกครั้งที่1และ2จึงเกิดในยุโรปแสดงเจตนาต้องการยื้อสงครามนี้ออกไปแบบไม่มีวันจบสิ้นหวังให้เกิดมหาสงครามครั้งใหม่นั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป